สบายดีใหม่เด้อมันมากุคนเด้อเมื่อตัวโลกแม่บอกกี้มาหนูนะนาซาว่าวแล้วเธอหนึ่งนาซาบ่อยเปิดไหมกินตำมังหุงเฮิมใส่ปลาหมึกใหญ่ปลาหมึกใหญ่เป็นกระโตโอเคขึ้นบ่หนูนะอืมเอาเพิ่นบอกก็กะทิกูเห็ดใส่กรอกนะเมื่อนั้นว่าออกมาแล้วกูบ่ลงเฟซบุ๊กกูลงยูทูบเฮ้ยเห็ดว่านนี่เห็ดใส่กรอกอะงั้นกินตำมังหุงอืมปลาหมึกอันนั้นมันหางมันอืมพ่นติดหางปลาหมึก โทษว่าเขายังว่าเขากำโทษว่างามว่าเห็นให้เห็นหน้าพี่สังยังว่าอันนี้แล้วได้ยินน่ะก็จะเว้าเนาะแต่คำข้าวยังน้อยก็จะวางที่คอยกำเขาจิวบ่ลืมจะว่าโอ้ยว่าคอยอยากไปอยู่เด้อยู่บ่อนแท้คอยก็บ่จักคือกันเลยพี่น้องคอยก็บ่ฮู้คอยเกิดมาคอยได้ยินผู้เฒ่าเว้าอยากไปอยู่บ่อนบ่ได้เห็นหน้าได้กินข้าวขาวคอยได้ยินเพิ่นเว้าแต่กี้ยังน้อยคอยว่าเดี๋ยวนี้คอยเกิดมาก็คอยดำหน้าเศร้าหน้าเนาะไปอยู่ไสบ่เห็นหน้าบ่กินข้าวขาว ข้อยก็ขึ้นไปอันบอลบ่แม่นบ่ได้พี่น้องข้อยก็ขึ้นว่าไปพีภาษาข้อยก็ขึ้นมาข้อยอยากฮู้ว่าบ้าแต่ว่าบ่เห็นหน้านี่ได้กินข้าวขาวไปไสก็บ่ไปพีภาษาบ่อนตายนะเออแล้วเฮาบ่จักเนาะขึ้นไปขึ้นมานี่แหล้วบ่อนเฮาอยู่น่ะบ่อนเขาก็อยู่เดี๋ยวนี้ล่ะบ่ได้ดำนากินข้าวขาวค่ะมันก็ขายไปซื้อกินเนาะเจ้ามาเฮ็ดมาก็ไปเอาเลือกเอาข้าวตัวใดมันงามอืมตัวใดบ่งามก็บ่ซื้อแล้วอืมนั่นแหละว่าอันนี้เนาะบ่อนบ่เห็นหน้ากินข้าวขาวได้ยินแต่เขายังน้อย เขาขอยังนอกเขาก็ลำหน้าจำเข่าเขาจำคือเอาอย่างให้ข้าวก็ซ่อมเขาอะไรอืมว่าเขาบอยมีลงสีเด็กเขามีลงสีเขาไปจ้างเนาะเสียเงินเขาก็บอยากเสียจำเขาเอ็กซ์ไซส์ถูกตอนเล็กแล้วไปเนาะงั้นถ้าบ้านเขาคนนักซอกว่าวนะจะคนได้มาแต่ใจตอนเล็กแล้วไปเนาะสมัครน้ำตะมงตัวเท่าบ้านห้างเพิ่นนักซอกว่าวดอกงั้นบอยากคอยจังเราได้มันเสียคือกันล่ะก็มาอยู่เมกาอยากกินยังไงกินแล้วอ่ะอยากกินไก่กับสั่งมันมาโลดอยากกินไก่
ย่างมากกับมากกับมาก็ไม่ความเราได้ขึ้นไปขึ้นมาแต่กี้ยังคอยว่าแต่กี้ก็เข้าใจอยู่ความอย่างคอยว่าเนาะแต่กี้ก็เข้าใจว่าบ้านกับบัดไก่ย่างเป็นคืออยากคอยว่าอยากกินไก่ย่างเป็นกับมันก็ย่างมากคือโบเห็นบ่เห็นยุกไก่แบบว่าเขาทอดแล้วนะพี่ตอกพี่ซาเขาสั่งเขาก็มาให้ถึงเฮือนนะบัดมาขึ้นแล้วโอ้ยก็เมนความเล่าล่ะเขาจะกินไก่บ่ตายกับให้เขามาสั่งให้เขามาให้ก็ได้ถึงเฮือนตอนนี้เขามีเงินโอ้ยเมนความเล่าลีได้อย่าคอยเด้อว่าตัวนี้ตัวอันอยากไปอยู่เป็นอันเมืองกินบ่ได้เห็นหน้ากินข่าวๆนะเขาได้ยินผู้เฒ่าว่าเขาก็ยังน้อยทำไมประเทศนี้คือกันบ่เห็นหน้ากินข่าวๆใช่ไปนอกเลยไปเลือกแล้วมันข่าวสอบนี่ก็ข่าวข่าวก็ได้ทั้งอ่อนทั้งงามปลาหมึกก็มีกระตูบางใหญ่ๆตัวแม่ไข่ก็เห็นแห้งตัวแห้งก็แซ่บได้ปลาหมึกเลยแต่ปลาหมึกน้อยอะไรเห็นแห้งมันปลาหมึกใหญ่สิลูกเขาบอกกินมันจะลวกกินคือขอบคุณบุญคุณตัวเองขอบคุณบุญคุณอีพ่ออีแม่ที่ได้เกิดมาเป็นคนที่ว่าได้ปากเป็นแล้วก็บุญตัวเองจังได้มาจังพ่อได้อยู่ได้กินเหมือนบอยกะสิกระปงปลาเมื่อเขาก็ซื้อมาป้าไว้มึงก็ไปตลาดเขาก็มาอีกปงปลา3 คนก็กินอยู่เด้อพี่น้องซื้อมาป้าไว้บัดเวลาเฮากันขี้ข้านเฮ็ดกินบ่เฮากินยังกับไข่ปอกออกมาแล้วกันไปอุ่นจะไปก่อนก็เอามากินคนต้มอุ่นจะไปลูกคนมื้อนะลูกก็กินบ่หมดปองปลาเนี่ยมดก็กินมั้งคือได้มันมดกับปอนเขาจะห่อพวกปากห่อดีๆแล้วกับปอนเขาตู้เย็นแล้วก็ออกมากินนอนมันมีตำกระปุ้นเอามาหุงมาใส่ก็ยกเอาลวกกระปุ้นมาใส่กับน้ำแซ่บทอดปลาหมึกก็แซ่บชอบมื้อนี้เป็นเพียงอย่างนั้นเถียงตัวเองได้มื้อนี้นะพวกเจ้าบทเถียงตัวเองเถียงตัวเองถามตัวเองจักอยากกินสดน้ำอยากกินข้าวเปียกนะไปกินสดน้ำจะต้มข้าวเปียกกินบ้าว่ะวันนี้เป็นมะฮุงไปซื้อมาหลายมื้อแล้วมะฮุงซื้อมาก็ยังดีๆมะฮุงใหม่
ผมมีเน่าทิศหนึ่งยังบ่ใหม่บ่เน่าซะดอกไปเมื่อกินตำหุ่งป่ะลบไปลบมาอย่างคือว่าตัวเองเทียงตัวเองการกินการมะนาวสดน้ำเนาะเลยบอกตัวเองว่าเมื่อไหร่จะกินป่ะเลยมาตำหุ่งเมื่อไหร่จะสดน้ำป่ะเผ็ดบ่หยอกเด้อก็ผสมหวานๆมาเด้อยาน้องยาหนุ่งทุกคนแม่วอกกี้นี่อยากกินแต่ผู้เดียวเราพังแต่เพลงเด้อเขาเมื่อยเด้อเพลงกระมวลแต่เนาะได้ลาลงกว่าเด้อทุกคนเด้ออยู่ดีไม่แห้งหักตัวเองแพงตัวเองเด้อตัวช่างกระไรเด้อคนนึงระวังจะแก้มกระไรยังกระไรขอไม่พอไม่แม่ผู้ใดพ่อแม่เท่าบอกเพิ่นยายเพิ่นแป้นกับพอกรับโพดหลายเขาบอกหูเขาก็บอกประหยัดไปโน่โพนเพนคนเขาบอกหูจักบ่ต้องหลับป่วยมีแม่ก็แซดพ่นในพ่อแม่แต่ว่าเอาแต่สื่อผู้ใดผู้หมู่เพิ่นท่านบอกคนว่าบ่จื้อละบ่จื้อสื่อนะฮะเราบ่ต้องให้เพิ่นหลับคู่มือนี่มันเยี่ยมคืนมากคือผู้เฒ่าเพิ่นเว้าล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเว้าสะคักสะกี้บ่ฮู้หน้าบ่ฮู้แต่หน้าบ่ฮู้ใจนี่ล่ะระวัดระวังเฮ็ดหยังคือกันมีเด็กสแกมหลายมันคำกำแก้วคือกันน่ะนั่นล่ะระวัดระวังปล่อยก็ได้บ่แม่นว่าแต่วางสิสแกมในโพนในเพลเด้อเขาใส่น้ำหมอกน้ำมันหั่นน่ะผู้เฒ่าใส่น้ำหมอกน้ำมันบ่นี่ยังระวัดระวังเวลาถอยก้นหลดก้นล่างออกมาทั้งเถื่อมันมีสแกมพวกบดีผู้หญิงผู้ยิ่งก็อย่าสุไปเสือนั่นแหละเปิดว่าบทสู้แต่นาบุหูใจฮะแต่เก่าเฮาเห็นผู้หญิงผู้ยิ่งก็เจ้าอีตนมันบอกผู้ชายก็ได้อยากสู้อีตนมันเด้อท่านผู้ยิ่งเฮาบ่จักฮะมันบดีผู้ยิ่งกันเพื่อมันมายืนเวลาจะใส่น้ำมันอย่างมันมายืนในก้นหลดก้นล่างจ้ามันไปเห็ดตั้งที่ล่มตั้งที่เล่มจ้ามันก็ว่าโหลดตำมันอย่างมันอยากได้เงินถ้าไม่เห็ดจังท่าโทษตำรวจมาเลยโหลดเขามีประกันภัยอยู่นะยาประหายมั้งผู้ยิ่งกับบดีคุณมึงกันหนึ่งผู้ยิ่งขี้คาดมันขั้นละผู้ยิ่งบ่จักบาปจักกรรมแต่เก่าผู้ยิ่งผู้เฮานั่นมันประเภทอ่อนแอเนาะให้ผู้เห็นก็เจ้าก็อีตนบ่เจ้าขึ้นรถขึ้นล่างน้ำสงสารเดี๋ยวนี้อย่าว่าอย่าไปเสือใจทางอย่าไปว่างใจคนสั่งไว้ทั้งให้ผู้ชายนั่นแหละผู้ยิ่งนะเขาบ่จนดอกคันผู้ยิ่งดีนบ่ไปหาเห็ดตัดตีล่มเอาเงินป่วยดอกมีหน่อยเขาก็ยอมกินของข่อยเขาบ่ไปเห็นล่มไม่ป่วยแล้วเขาย่านบาปท่านล่ะเป็นผู้ยิ่งดีมาเป็นหายากมันมีแต่แนวบ่ดีได้คุมื้อนี่มันเพียงก็ได้สาไว้ผู้ชายก็ได้คันพวกหนุ่มเพิ่นก็บ่กล้าดอกพวกเขาสิเอาเพิ่นย่านผู้เฒ่าเส้นดีกเย็นล่ะใส่น้ำมันว่าเห็นผู้หญิงผู้ยิ่งล่มลงเขาจะได้เงินตัวเองก็เส้นตัวเตี้ยๆนะเออกันล่ะพี่น้องเอ้ยวอร์นิ่งจังว่าเพียงก็มีมืดของมื้อนี่
ว่าเรื่องผงเรื่องโพ่นเราบ่จำเป็นบ่ต้องหลักมันมันค่อนแบบน้ำดีแอนเขาที่อยากอยู่ดีไม่แห้งบอกเตือนกันป้องปลากินเอาซาโตผู้ใดก็ได้หักแพงตัวเองยังก็คือกันแหละกินลงท้องอันนี้เป็นของเฮากันล่ะปลูกปลาหมึกก็ยังบ่หมดลวกแล้วก็ได้พวกใส่ตำนี่ก็ยังบ่หมดเอาบายบาย